หม่อมพึ่งหนุ่มชาแนลสติ๊กเกอร์อีกขอไปว่ายน้ำได้ไหมไม่ได้เป็นหวัดอยู่หนูเป็นหวัดน้ำมูกไม่ได้เลยจะไม่สบายแค่เอาขาจุ่มอย่างเดียวไม่ได้ไม่ขาให้หนูได้น้ำไหมสวัสดีค่ะทุกคนแล้วก็มากินหมูฝอยนะเมย่าหิวมากข้างหลังเมย่ายังเบื่อเมย่าอยากมันทำคลิปมันเพื่ออะไรทุกคนเลยอย่าเล่นกับเมียนะพอเมียพูดหัวพอเมียไม่สบายเมียพูดดินเดียวได้พอเมียพูดเยอะได้พอทุกคนแบบห้ามมายุ่งกับเมียเด็กค่ะโควิดก็อย่าออกไปข้างนอกนะคะแล้วก็เชื้อโรคมันก็เยอะเหมือนกันนะคะแบบมันเชื้อโรคมันเยอะห้ามไปแบบปวดหัวไม่อยากไปข้างนอกถ้าทุกคนอยากไปข้างนอกก็ใส่ไม่ได้เลยนะคะต้องบอกถ้าไม่เชื่อเมย่าก็ตามใจถ้าทุกคนเชื่อเมย่าก็ตามใจเหมือนกันนะมาขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนหนูมาน้องชิมกันเลยนี่ค่ะเดี๋ยวเรารอสีให้มันแบบแห้งๆก่อนแล้วรอเอาไปสนามรีวิวที่สนามเด็กเล่นสักหน่อยเนาะอ๋อแต่มันคนโตแล้วเนาะใกล้ตึกแล้วอะใกล้ตกแล้วเราต้องรีบไปแล้วค่ะต่อไปกันเลยขอบกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ด้วยนะคะบ๊ายบายหมูฝอยค่ะหมูฝอยเนื้อฝอยอร่อยไหมอร่อยค่ะถ้าอยากให้แม่ดูเลยแบบจบคลิปแล้วคนยังเหงาหรือว่าร้องไห้นะคะสามารถห้ามน้องไห้แม่บอกว่าอึ๊บก็อึ๊บเชื่อไม่ได้เอาชิชโชมาปิดหน้าก็ได้อยากดูช่องเมย่าก็บอกถ้าลูกค้าอยากดูช่องเมย่าก็บอกหมอเมย่าได้เลยนะคะกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ด้วยนะคะบ๊ายบายหนูฝอยสิแม่หม่อมพึ่งหนุ่มชาแนล